KO 7C ครับอันนี้เอาไม่เคยจมครับอันนี้ทางนี้รถเปล่ายังลื่นนะครับอันนี้มาดูคันนี้ต่อครับรถเซียนหน่อยต่อนี่รถอายุเป็น20 ปีแล้วมั้งเจ้าของใช้ดูแลดีครับซ่อมตลอดรถดูแลก็อยู่กับเราได้นานครับจะเก่าไหมก็ค่าเที่ยวเท่ากันครับเจ้าของไม่ขายแล้วเก็บไว้ครับเปลี่ยนหัวเป็นซีรีส์ก็สวยแล้วแต่เจ้าของชอบรุ่นนี้สวยครับวิวสวยฉากนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วจะต้องย้ายบ่อใหม่ติดบ่อด้วยครับอันนี้เหลืออีกตักสุดท้ายครับเต็มแล้วไปสบายครับทำทางใหม่แล้ววิ่งไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ครับติดแล้วครับ
เปล่ายังลื่นนะรถเปล่ายังลื่นครับรถหนักไม่เหลือครับติดจบไหมคันนี้เสียบอลอีกรอบครับเขาแต่งได้สวยครับสระนี้น่าจะเอาได้ลึกเท่านี้ครับลึกต่อไม่ได้เลยลั่นไหมจะลั่นไหมลั่นไม่ลั่นนิ่มนะลั่นนะขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับ